โอเคครับผม iPhone X นะครับลูกค้าส่งเข้ามาซ่อมคือหน้าจอทัชไม่ได้นะครับเคยตกมาก่อนนะครับแล้วก็อีมี่หายด้วยเคยส่งซ่อมที่อื่นมาแล้วแต่ซ่อมไม่ผ่านนะครับลูกค้าติดต่อมาทางไลน์แล้วก็สอบถามขอที่อยู่และส่งเครื่องเข้ามาให้เราตรวจเช็คนะครับของเราตรวจเช็คเสร็จแล้วก็แจ้งประเมินราคาซ่อมให้ลูกค้าตกลงซ่อมตอนนี้ซ่อมแก้ไขใช้งานได้แล้วนะครับหน้าจอทัชได้แล้วนะครับแล้วก็อีมี่มาแล้วครับการเชื่อมต่อทุกอย่างก็ได้หมดแล้วนะครับดูการเชื่อมต่อในส่วนของโอเค Wi-Fi ก็ขึ้นมาครบแล้วนะครับเชื่อมต่อได้แล้วนะฮะใช้งานได้ครบเลยครับผมก็เดี๋ยวประกอบแล้วก็ส่งกลับลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่iPhone X เสียนะครับสามารถติดต่อซ่อมนะครับได้ทาง Inbox หรือ Line แอดนะครับผม Make Up Studio ขอบคุณมากครับ